เคยไหมคะที่ลูกถามว่าทำไมฝนตกจริงแล้วฝนไม่ได้ตกขึ้นมาทันทีนะคะแดดทำให้น้ำจากทะเลแม่น้ำค่อยๆระเหยขึ้นไปบนฟ้าค่ะพอขึ้นไปสูงๆอากาศเย็นน้ำก็รวมตัวกันเป็นหยดเล็กๆค่ะพอหยดน้ำรวมตัวกันมากขึ้นหนักขึ้นก็ตกลงมากลายเป็นฝนค่ะตามท้าทายค่ะแล้วทำไมหยดน้ำต้องไปรวมตัวกันก่อนถึงจะตกลงมาคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆได้คิดนะคะก่อนที่จะให้คำตอบค่ะเด็กๆลองคิดดูก่อนนะคะแล้วตอบมาได้เลยค่ะในคอมเมนต์นะคะพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะอย่าลืมนะคะว่าวิทยาศาสตร์นะคะสนุกแล้วก็อยู่รอบตัวเรานี่เองค่ะ